ฟุตบอลฮิสตอรี่คลิปนี้ขอเสนอยูเรียนบันสารพัดประโยชน์ที่โคตรอันเดอร์เรทนักเตะเยอรมันที่เป็นแฟนวันพีซตัวยงในเวลานี้หากจะพูดถึงนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สักคนที่ทำผลงานได้ดีและสม่ำเสมอที่สุดคนหนึ่งของทีมเอาจริงๆเราคงจะต้องนึกถึงยูเรียนบันครับเขาคือหัวใจในแดนกลางของทีมนักเตะสารพัดประโยชน์คนที่ทำให้เกมรุกของทีมมีความไหลลื่นอย่างมากนี่คือคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของมาโก้รอยยูเรียนบันเกิดวันที่ 2 พฤษภาคม 1996 ที่เมืองเบรเมนตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเยอรมนีเขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับสโมสรท้องถิ่นอย่าง SC บ็อกเฟลตั้งแต่อายุ 5 ขวบครับเพราะคุณพ่อของเขาเจอเกนบันเป็นโค้ชของทีมนี้ทำให้ลูกชายติดสอยห้อยตามและหลงรักฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจบันฝึกทักษะลูกหนังอยู่กับสโมสรบ็อกเฟลนี้กว่า 8 ปีครับจนถึงอายุ 13 เขาได้พัฒนาทักษะของตัวเองก่อนจะย้ายไปอะคาเดมีที่ใหญ่ขึ้นอย่าง FC โอแบร์นอยรันทีมที่มีชื่อเสียงในเมืองเบรเมนซึ่งทีมนี้เป็นทีมที่เคยปลุกปั้นนักเตะดังๆที่ปัจจุบันลงเล่นอยู่ในลีกบุนเดสซิก้ามาแล้วมากมายบันเจิดจรัสกับที่นี่และค้นพบตำแหน่งที่ชื่นชอบทั้งทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับเขาอยู่กับโอแบร์นอยรันเป็นเวลา 2 ปีลงเล่นแทบทุกตำแหน่งในเกมรุกของทีมไม่ว่าจะเป็นปีกริมเส้นกลางรุกเพลย์เมคเกอร์กองกลางเชื่อมเกมเขาก็ทำได้ทั้งมีทักษะการเลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีการจบสกอร์ที่เฉียบขาดกว่าเพื่อนร่วมรุ่นเขาเฉิดฉายจนพรสวรรค์ของเขามันไปเข้าตาทีมดังในบุนเดสซิก้าอย่างวอร์บวกทั้งที่อายุแค่ 15 ปีครับเขาถูกดึงตัวไปร่วมทัพหมาป่าเมืองเบียร์ช่วงซัมเมอร์ 2011 ในยุคของเฟลิกซ์มาการ์ดครับและด้วยความที่อายุน้อยยังเป็นเยาวชนเขาได้แต่รอโอกาสและทำได้แค่ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เท่านั้นแต่ผลงานของเขากับชุดเยาวชนมันบ้ามากๆครับเขาติดทีมชาติเยอรมันชุดเยาวชนมาตลอดแทบทุกรุ่นไล่ตั้งแต่ U15 16 17 19 20 21ทั้งยังแจ้งเกิดคว้าเหรียญเงินมาครอบครองในรายการโอลิมปิกชุด U17 อนาคตของเขามันสดใสรอวันเฉิดฉายแต่กลับมาที่สโมสรเขาไม่ได้รับโอกาสกับทีมชุดใหญ่ของวอร์บวกสักทีครับทั้งที่ทีมมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมก็แล้วเขาก็ยังไม่ได้รับโอกาสเขาถูกส่งลงเล่นให้แต่ชุดเยาวชนแม้แต่การเล่นให้ทีมสำรองในดิวิชั่น 2เขาก็ยังไม่เคยเลยด้วยซ้ำจนการตัดสินใจของเขาบันเลือกที่จะย้ายทีมทันทีครับในช่วงหน้าหนาวปี 2014ซึ่งก็เป็นทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่เล็งเห็นศักยภาพของเขาและคว้าตัวไปยังถิ่นไบอารีนาด้วยค่าตัว 500,000 ปอนด์กับวัย 17 ปีสรุปแล้วเขาอยู่กับเยาวชนของวอร์บวก 2 ปีและฝากผลงานเอาไว้ในตำแหน่งปีกซ้ายของทีม35 ประตู 25 แอสซิสต์จาก 67 นัดซึ่งดูจากตัวเลขสถิตินี้มันแสดงให้เห็นว่าเขาก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับและที่เลเวอร์คูเซนเขาสร้างความประทับใจให้สามีฮูเปียตั้งแต่เกมแรกที่ลงสนามครับโดยบันลงสนามให้ทีมสำรองไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นกับผลงานที่ทั้งยิงทั้งจ่ายและมันไปเข้าตาฮูเปียจนก้าวขึ้นมามีชื่อกับทีมชุดใหญ่และใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์เขาถูกส่งลงประเดิมสนามในเวทีบุนเดสซิก้าแทนที่ซนเฮิงมินนาทีที่ 82ในเกมที่เจอกับชาวเก้ 04และแค่อีก 3 วันต่อมาเขาได้โอกาสลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายครั้งแรกในชีวิตเกมที่เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งสุดท้ายทีมของเขาจะพ่ายแพ้และตกรอบไปก็ตามแต่มันก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวไม่น้อยครับซีซั่นต่อมา 2014-2015 ทางเลเวอร์คูเซนได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมบันได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นและถูกวางให้เป็นอนาคตของเลเวอร์คูเซนเขาค่อยๆกลายเป็นตัวหลักของทีมและถูกพูดถึงอย่างมากว่าจะเป็นเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลเยอรมันเขาเริ่มติดทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่อย่างเต็มตัวผลงานของบันในตำแหน่งปีกซ้ายมันสร้างภาพจดจำให้แฟนบอลมาโดยตลอดครับซึ่งเขาก็ทำผลงานในตำแหน่งนี้ได้อย่างน่าประทับใจมาเรื่อยๆแต่การเข้ามาของปีเตอร์บอสในปี 2018 เขาเข้ามาเปลี่ยนบันให้ยกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นไปอีกขั้นครับผมดูเกมที่เขาลงสนามมามากมายก่อนจะย้ายมาที่นี่ผมเห็นเขาเล่นตำแหน่งปีกมาตลอดแต่เอาจริงๆผมมองว่าเขาคือมิดฟิลด์มากกว่าเขามีพรสวรรค์เทคนิคและความฉลาดในการเล่นกับบอลมากกว่าการเล่นริมเส้นบอสพูดถึงบันเอาไว้แบบนั้นครับการเปลี่ยนตำแหน่งจากผู้เล่นริมเส้นที่มักจะใช้ทักษะการเลี้ยงบอลหนีแข่งแบบตัวต่อตัวมาเป็นมิดฟิลด์ที่ต้องฟัดกับผู้เล่นมากขึ้นถือเป็นเรื่องท้าทายและเป็นก้าวใหญ่ของบันมากๆครับแต่ตันกะของบอสก็คือหากคุณมีนักเตะที่ไปกับบอลได้ดีอยู่ในมือคุณก็ต้องให้เขาได้บอลมากขึ้นหลังถูกเปลี่ยนมาเล่นมิดฟิลด์บันกลายเป็นนักเตะที่โดดเด่นมากๆของเลเวอร์คูเซนครับ
เขาโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์บอสโดยซีซั่นนั้นบันลงสนามไป43นัดทำได้10ประตู17แอสซิสต์ซึ่งมันกลายเป็นซีซั่นสุดท้ายของเขากับเลเวอร์คูเซ่นครับเพราะทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จัดการกระชากตัวเขาไปร่วมทีมค่าตัว25ล้านยูโรปิดฉาก5ปีครึ่งในถิ่นไบอารีนาและถ้าว่ากันตามตรงเลเวอร์คูเซ่นในตอนนั้นก็มีปัญหาทางด้านการเงินและยังถือว่าเป็นทีมระดับกลางตารางการย้ายมาที่ดอร์ทมุนด์ในช่วงแรกเขายังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามจากลูเซียงฟาฟมากนะครับเพราะทีมมีมาโก้รอยแข้งรุ่นพี่ที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวลุกอยู่ทำให้บันถูกจับลงไปเล่นริมเส้นเหมือนแต่ก่อนอีกครั้งแต่แล้ววันดีคืนดีไม่รู้อะไรทำให้ลูเซียงฟาฟมองเห็นศักยภาพของบันในตำแหน่งมิดฟิลด์เช่นเดียวกับปีเตอร์บอสครับเขาถูกจับลงมาเล่นมิดฟิลด์กลางสนามในฐานะบ็อกซ์ทูบ็อกซ์ซึ่งมันไม่ทำให้ผิดหวังครับเขากลับมาเจิดจรัสอีกครั้งในตำแหน่งมิดฟิลด์สายตาอันเฉียบคมและพรสวรรค์ในการวางบอลของเขาจ่ายบอลได้ดีในจังหวะสำคัญช่วยให้ทีมเล่นง่ายและมีประสิทธิภาพอย่างมากบันมีอัตราจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง 85% ชนะดวลบนพื้นถึง 52% และเป็นคนสำคัญในแดนกลางของทีมในบางนัดที่มาโก้รอยถูกดันขึ้นไปเล่นกองหน้าเขาถูกสวมบทบาทเพลย์เมคเกอร์แทนตำแหน่งของกัปตันทีมครับและบันก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีทักษะการเลี้ยงบอลเก็บบอลครองบอลเหนียวแน่นและมีเซนส์การจ่ายบอลที่เฉียบแหลมของเขาสานต่อความสุดยอดในตำแหน่งกองกลางตัวลุกของรอยได้อย่างไม่มีข้อบกพร่องเรียกได้ว่าเป็นกองกลางที่ครบเครื่องคนหนึ่งในบุนเดสลีก้าเลยก็ว่าได้ครับนอกจากนี้ยูเลียนบันกับท่าดีใจของเขาเราได้เห็นท่าดีใจหลายๆครั้งที่เกี่ยวกับตัวละครในวันพีซซึ่งเขาเป็นคนที่ชื่นชอบการ์ตูนเป็นอย่างมากครับและล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วเขาได้รับโอกาสพิเศษให้มีส่วนร่วมในการพากย์เสียงตัวละครหนึ่งในวันพีซเวอร์ชันภาษาเยอรมันและตัวละครนั้นก็คือชาร์ลอตคาตาคุริแม่ทัพขนมหวานแห่งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมครับแน่นอนว่าเขาชอบอนิเมะเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวสังเกตได้จากรูปโปรไฟล์ IG ที่ตั้งเป็นรูปของรอและมักจะทำท่าดีใจของศัลยแพทย์แห่งความตายนี้อยู่บ่อยครั้งเมื่อทำประตูได้สุดท้ายยูเลียนบันในวัย 27 ปีนี่คือนักเตะสารพัดประโยชน์ที่ถูกพูดถึงน้อยเหลือเกินครับแม้จะมีช่วงเวลาที่ฟอร์มย่ำแย่ทั้งขาดความมั่นใจและเกือบโดนขายออกจากทีมฟอร์มไม่คงเส้นคงวาหายไปจากเกมเลยก็มีจนมาซีซั่นนี้เขาพัฒนาตัวเองกลายเป็นคนที่ช่วยทีมได้เยอะมากๆครับทั้งการเล่นเกมรุกการจ่ายบอลครองบอลที่เป็นจุดเด่นของเขาทำให้ทีมเล่นได้อย่างไหลลื่นทั้งยังเพิ่มมาด้วยความดุดันการเล่นเกมรับที่เข้าหนักแข็งขันมากขึ้นและยกระดับตัวเองเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับประตูของทีมมากสุด8ประตู13แอสซิสต์ล่าสุดในซีซั่นนี้นี่คือคนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของทีมเป็นตัวแทนของมาโก้รอยได้อย่างเต็มตัวและนี่คือเรื่องราวของยูเลียนบันสารพัดประโยชน์ที่โคตรอันเดอร์เรทนักเตะเยอรมันที่เป็นแฟนวันพีซตัวยง